สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาสอนพื้นฐานการถักโครเชต์นะคะเนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาว่าการถักสัญลักษณ์ X กับ V ต่างกันยังไงนะคะสัญลักษณ์ X กับ V ส่วนมากจะใช้ในการถักรูปร่างทรงกลมนะคะไม่ว่าจะเป็นการถักหมวกหรือถักกระเป๋าทรงกลมนะคะวันนี้จะใช้ไหมพรมสาธิตการถักสัญลักษณ์ X กับ V นะคะจะเริ่มต้นชิ้นงานด้วยการทำห่วงวงกลมหรือเมจิกริงเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถักโซ่นะคะแถวแรกจะสาธิตวิธีการถัก X หรือการถักซิงเกิลโครเชต์หรือถักควักธรรมดานั่นเองนะคะจะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถอดเข็มเลยนะคะตรงนี้แถวแรกเป็นการถัก X หรือซิงเกิลโครเชต์หรือควักธรรมดาลงไปในห่วงวงกลมเพื่อเริ่มต้นชิ้นงานนะคะส่วนวิธีการถัก X ในชิ้นงานที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นมาจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับลักษณะของชิ้นงานนะคะเมื่อเราถัก X ได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็ทำการเชื่อมติดแถวโดยการเกี่ยวไหมลอดห่วงนะคะต่อไปแถวที่2ถักโซ่1ครั้งแถวนี้จะสาธิตวิธีการถัก V นะคะการถัก V ก็คือการถักเหมือน X ทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าถักลงไปหลักละ2ครั้งถัก X ครั้งที่1ไปแล้วนะคะต่อไปถัก X ครั้งที่2ก็ได้เป็น V 1หลักนะคะหลักถัดไปถัก V ด้วยวิธีการที่เหมือนกันนะคะจะสังเกตว่าการถัก V จะทำให้เราได้หลักเพิ่มมา2เท่าเลยนะคะซึ่งการถัก V จะใช้ในกรณีที่เราต้องการถักขยายขนาดของวงกลมนั่นเองนะคะแถวที่2ถัก V มาครบทุกหลักแล้วก็ทำการเชื่อมติดแถวนะคะขึ้นแถวใหม่ถักโซ่1ครั้งต่อไปแถวที่3จะถักสัญลักษณ์ X และ V สลับกันให้ดูนะคะหลักแรกถัก X หลักที่2ถัก V ค่ะต่อไปก็ถัก X และ V สลับกันไปจนสุดแถวนะคะแถวนี้ก็จะเป็น X สลับกับ V และก็ X สลับกับ V แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้จะเร่งสปีดคลิปไปตอนจบแถวนะคะถักจบแถวแล้วทำการเชื่อมติดแถวถักโซ่1เพื่อขึ้นต้นแถวใหม่นะคะแถวต่อไปจะถัก X ก็คือถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งนะคะการถัก X หลักละ1ครั้งก็จะทำให้ได้แถวใหม่ที่มีจำนวนหลักเท่าเดิมซึ่งกรณีที่เราถักหมวกหรือกระเป๋าก็จะทำให้ทรงตั้งขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆมือใหม่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ